สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขสุขครับครับพี่น้องมื้อนี้ที่พาพี่พาน้องมากินอ่าเอิ้นว่าหยังล่ะลิ้นนะหนึ่งลิ้นพี่น้องหนึ่งเอาบ่ได้ย่างหอมห่วยๆเต็มถาดอาญะอืมผักเหล้าได้เสียมาเลยมาพี่น้องมากับข้าวร้อนๆเอาแบบนี้เลยโคโลเคเลเกี่ยวไหมอืมเว้ยดีขนาดพี่น้องอืมผักหลายๆจนบ่มีมื้อสิว่างมาพี่น้องมาบรรยากาศสิเอาอืมรถก็แล่นดีครับได้มาละกำแพงมา3-4บาทผักก็มีของว่างเลยว่างไว้ข้างๆเจ้าผมลำดีดี
เพื่อดีก็ได้พี่น้องงำปึ๊ดปึ๊ดเดียวเอาหักมาเลยมึงดูนะดินแบบง่ายเดียวเลย
เต็มปากเต็มคำดีนะครับพี่น้องโอ้เอาละครับพี่น้องครับแซ่บครับครับวันนี้มาฝากพี่กับน้องครับเมนูอ่าหนึ่งลิ้นหอมไหมเตรียมเคียงไงฮะมื้อนี้อ่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพอกันไม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ